หลวงพ่อจรสิริจันโทวัดดอนรวบ1 ใน 10พระเกจิอาจารย์ผู้มีพลังจิตที่เข้มขลังแห่งแดนสยามหลวงพ่อจรสิริจันโทวัดดอนรวบพระเกจิอาจารย์ผู้ที่มีความเข้มขลังในวิชาอาคมและพลังจิตสูงแห่งเมืองชุมพร1 ในพระอาจารย์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่พระองค์ทรงเคารพนับถืออย่างสูงนอกเหนือจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบเป็นต้นหลวงพ่อจรสิริจันโทวัดดอนรวบนามเดิมของท่านชื่อว่าจรเทพทองเกิดเมื่อวันที่6 พฤษภาคมพ.ศ. 2392ที่บ้านท่าจายตำบลท่าชนะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีบิดาชื่อนายปลอดและมารดาชื่อนางคงเทพทองท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดากัน3 คนโดยที่หลวงพ่อจรนั้นเป็นบุตรคนที่2ในวัยหนุ่มของหลวงพ่อจรท่านเป็นคนที่มีรูปร่างและพละกำลังแข็งแรงภูมิฐานผิวเนื้อดำแดงขรึมสูงประมาณ170เซนติเมตรรูปร่างสันทัดไม่อ้วนและไม่ผอมจนเกินไปรูปร่างสูงโปร่งใบหน้ารูปไข่มีเคราหลวงพ่อจรท่านจบการศึกษาวิชาสามัญจบประโยคประถมศึกษาปีที่4จากโรงเรียนวัดดอนชายซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่4ตำบลท่าชนะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝ่ายปริยัติธรรมท่านสอบได้นักธรรมเอกจากวัดดอนชายหลวงพ่อจรท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้18 ปีเมื่อวันที่10 มิถุนายน พ.ศ. 2410 ณ วัดดอนชายท่านบวชเป็นสามเณรมาจนเมื่ออายุครบ21 ปีบริบูรณ์ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปีพ.ศ. 2413 ณ ที่วัดดอนชายตำบลท่าชนะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีพระครูอาจารย์เทศเป็นพระอุปชาพระสมุปันธิโคเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอธิการเทพยั่วเป็นพระอนุสาวนาจารย์โดยได้รับฉายาว่าสิริจันโทหลังอุปสมบทหลวงพ่อจรท่านมุ่งมั่นศึกษาคันธธุระและวิปัสสนาธุระตลอดจนวิทยาอาคมต่างๆจนแตกฉานอย่างรวดเร็วและแม่นยำและท่านก็สอบได้นักธรรมเอกหลวงพ่อจรท่านนับถือธุดงค์เป็นนิจเพื่อฝึกจิตวิปัสสนากรรมฐานท่านจะธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไปแต่ละครั้งละนานๆจึงเชื่อกันว่าท่านมีฌานสมาบัติอันแก่กล้าด้วยการออกธุดงค์ของพระเกจิในสมัยก่อนนั้นถ้าไม่แน่จริงไม่มีทางผ่านพ้นอยู่ในป่าเป็นแรมเดือนแรมปีได้อย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังสันนิษฐานว่าท่านน่าจะได้พบเจอและศึกษาวิทยาคมกับพระเกจิอาจารย์หลายๆรูปในระหว่างที่ท่านออกเดินธุดงควัตรโดยไม่มีหลักฐานใดระบุแน่ชัดจนกระทั่งวันหนึ่งท่านธุดงค์มาปักกรดที่บ้านดอนรวบชาวบ้านดอนรวบได้เลื่อมใสศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติจึงได้นิมนต์ท่านให้มาสร้างวัดดอนรวบระหว่างที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆท่านเจอกับพวกลาวซ่งลองดีอยู่หลายครั้งปล่อยคุณไสมาแต่ท่านก็สามารถรับไว้ได้โดยไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นจนทำให้เป็นที่ยอมรับนับถือมีการบริจาคที่ดินช่วยกันสร้างกุฏิศาลาเป็นสำนักสงฆ์ขึ้นเป็นครั้งแรกและเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับจนเป็นวัดดอนรวบที่ปรากฏณปัจจุบันในที่สุดจึงนับว่าหลวงพ่อจรท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดดอนรวบหลวงพ่อจรท่านเป็นพระเกจิที่มีวัดปฏิบัติอันงดงามมีเมตตาธรรมสูงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนทุกชนชั้นวรรณะท่านสร้างความเจริญแก่พระศาสนาและท้องถิ่นไว้มากมายนอกจากนี้ยังได้สร้างอิทธิปาฏิหาริย์ให้เป็นที่ปรากฏอยู่เสมอจึงเป็นที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสของชาวบ้านทั้งใกล้และไกลชื่อเสียงของท่านเป็นที่กล่าวขานจากปากต่อปาก
จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมายโดยเฉพาะสาธุชนชาวใต้ผู้ที่ได้รับทราบกิตติศัพท์และเกียรติคุณของท่านแม้เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เมื่อครั้งที่เสด็จเมืองชุมพรทรงทราบข่าวนี้พระองค์ก็ได้ปลอมตัวเป็นชาวบ้านพร้อมกับองครักษ์ 2-3 คนเสด็จไปหาและก็ได้ทดสอบวิทยาอาคมกันพอสมควรเสด็จในกรมหลวงชุมพรจึงเคารพและศรัทธาในตัวหลวงพ่อจรเป็นอย่างมากและทุกครั้งที่เสด็จเมืองชุมพรก็จะทรงแวะนมัสการหลวงพ่อจรทุกครั้งในปีพ.ศ. 2452ได้มีการจัดทดสอบวิทยาอาคมและพลังจิตของพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณอันวิเศษจากสำนักต่างๆทั่วประเทศที่บริเวณวัดปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมครั้งนั้นได้มีพระเกจิเข้าร่วมประมาณ100 รูปงานนี้เรียกได้ว่าเป็นพิธีชุมนุมพระเกจิชื่อดังทั่วแดนสยามครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มีสมเด็จพระสังฆราชเขวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ผลปรากฏว่า10สุดยอดพระเกจิคณาจารย์ผู้ที่มีความเข้มขลังในวิทยาคมและพลังจิตสูงสุดแห่งสยามในยุคพ.ศ. 2452ประกอบไปด้วยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจังหวัดชัยนาทหลวงพ่อกลั่นวัดพญาติการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพมหานครหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐมหลวงพ่อทองวัดบวรนาถบรรพตเขากบจังหวัดนครสวรรค์หลวงพ่อปานวัดบางเฮียคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีและหลวงพ่อจรวัดดอนรวบจังหวัดชุมพรหลวงพ่อจรได้ครองชีวิตสมณเพศเป็นเวลาถึง60 พรรษาตลอดเวลาที่หลวงปู่มีชีวิตอยู่ท่านไม่ได้สร้างวัตถุมงคลใดๆเลยเนื่องจากท่านเน้นจะสอนให้คนเป็นคนดีและปฏิบัติดีเป็นหลักจะมีก็แต่เครื่องรางของขลังแจกชาวบ้านบ้างวัตถุมงคลต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่สร้างหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้วทั้งนั้นโดยลูกศิษย์ของท่านแต่ก็ได้พระเกจิดังๆในสมัยนั้นเข้าร่วมปลุกเสกหลายท่านเช่นหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนและหลวงพ่อบ่าววัดเชิงกระเป็นต้นนอกจากนี้ท่านยังคงเป็นผู้ทรงคุณธรรมจริยธรรมที่มากด้วยเมตตาธรรมกรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกันเองกับทุกบุคคลทุกเพศทุกวัยทุกระดับชั้นแม้แต่เด็กเล็กๆท่านจึงเป็นปูชนียบุคคลที่น่าเคารพยิ่งแม้ในบางครั้งจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นจากบุคคลธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมากระทบกระเทือนเร้าอารมณ์จิตใจยั่วยวนให้เกิดตัณหาแต่ท่านก็ต่อสู้ด้วยขันติและสันติธรรมอุเบกขาการวางเฉยและพูดแต่คำว่าดีอย่างเดียวซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งหลวงพ่อจรวัดดอนรวบท่านมรณภาพในราวปีพ.ศ. 2482สิริอายุได้90 ปีพรรษา60หลวงพ่อจรวัดดอนรวบจังหวัดชุมพรรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2487โดยคณะศิษย์ขออนุญาตหลวงพ่อจรจัดสร้างจำนวนการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อจรรุ่นแรกมีการจัดสร้างน้อยมากลักษณะเป็นเหรียญรูปปั๊มรูปไข่หูในตัวด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจรครึ่งองค์มีข้อความว่าหลวงพ่อจรวัดดอนรวบจังหวัดชุมพรด้านหลังเหรียญตรงกลางจะเป็นยันใบพัดหลวงพ่อจรพระอาจารย์ของเสด็จกรมหลวงชุมพรในจังหวัดชุมพรมีหมู่บ้านลาวซ่งกลุ่มหนึ่งอยู่นอกเมืองแถวกลางนาแถบวัดดอนรวบมีชื่อเสียงลือลั่นนักว่าในหมู่บ้านแห่งนี้ดุร้ายมากคนถิ่นอื่นพลัดเข้าไปก็จะต้องโดนยาสั่งถึงตายทำให้คนในตลาดไม่กล้าเข้ามาเที่ยวแต่การเสด็จ
ของเสด็จในกรมทรงมาด้วยพระองค์เองหนุ่มๆในตัวเมืองของชุมพรนั้นชวนมาเที่ยวกันในหมู่บ้านอันสงบแห่งนี้เพื่อหาจีบสาวเพราะสาวๆลาวโซ่งนั้นสวยน่ารักเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆทั้งหลายที่มีทั้งรักจริงและรักเล่นๆและด้วยเหตุนี้หนุ่มๆชุมพรจึงถูกยาสั่งกลับบ้านล้มเจ็บล้มตายกันเกือบทุกคนเมื่อเสด็จในกรมขึ้นจากเรือกลไฟเจนทะเลมาสู่หาดทรายรีแล้วพระองค์ก็รับสั่งกับบรรดามหาดเล็กที่ติดตามทั้งหลายว่าข้าอยากไปเที่ยวหมู่บ้านพวกลาวซ่งรับสั่งนี้ทำให้พวกมหาดเล็กผวากันไปตามๆกันเพราะเรื่องราวของพวกลาวซ่งในชุมพรนั้นน่าหวาดหวั่นอย่างมากแต่ไม่มีใครกล้าขัดขวางในเมื่อมีพระทัยจะเสด็จก็ต้องยอมกันคุณลุงลับพุ่มพวงหรือลุงลุยเจ้าของร้านอาหารลุยปากน้ำชุมพรที่คนชุมพรรู้จักชื่อเสียงกันดีเมื่อกล่าวถึงลุงลุยแล้วก็เลยจะขอเล่าเรื่องของลุงลุยสักนิดเพื่อเป็นแนวทางต่อไปลุงลุยอายุประมาณ 6-70 ปีแต่ร่างกายของแกนั้นยังแข็งแรงลุงลุยแกเป็นตังเกที่ทรหดมากแกเคยลุยในน่านน้ำแถบชุมพรมาจนหลับตาบอกได้ว่าตรงไหนเป็นอย่างไรเกาะแก่งต่างๆอยู่ในสมองของแกหมดนอกจากร้านอาหารลุงลุยก็ยังดำเนินกิจการทำรีสอร์ทแบบง่ายๆไม่ใหญ่โตอะไรนักที่เกาะพัตราอันสวยงามอีกด้วยก่อนหน้าที่จะมีถนนทอดไปหาดทรายรีลุงลุยก็เป็นผู้ที่มีส่วนทำให้มีถนนขึ้นมาด้วยการจัดหาคนงานมาระเบิดหินทำให้ถนนเลียบชายฝั่งมาครึ่งทางก่อนจะถึงหาดทรายรีอันเป็นบ้านของลุงลุยนอกจากในเมืองชุมพรเลยไปถึงระนองแกลุยมาเกือบทั่วเหมือนกันรู้เรื่องราวของท้องถิ่นธรรมชาติและพื้นที่ทั่วไปเป็นอย่างดีลุงของลุงลุยชื่อตาแดงแกเคยรับใช้ติดตามเสด็จในกรมเป็นที่โปรดปรานพระองค์ทรงประทานพระรูปถ่ายให้เป็นที่ระลึกและยังเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีจนมาถึงทุกวันนี้ลุงลุยทบทวนความหลังสมัยที่แกยังเป็นเด็กจากคำบอกเล่าของตาแดงที่ถ่ายทอดให้ฟังมาพอประติดประต่อได้ว่าเรื่องราวของหมู่บ้านลาวซ่งและเกจิอาจารย์ชื่อดังของหมู่บ้านแห่งนั้นชื่อหลวงพ่อจรวัดดอนรวบชุมพรกลางดงลาวซ่งเหตุผลอีกประการหนึ่งที่บรรดาหนุ่มๆทั้งหลายในตัวเมืองชุมพรชอบเข้าไปเที่ยวที่หมู่บ้านลาวซ่งก็เพราะว่าผู้หญิงในหมู่บ้านนี้ไม่ว่าแก่หรือสาวจะไม่นิยมใส่เสื้อเขาจะเปลือยอกไม่ว่าจะอยู่กลางนาหรืออยู่ในบ้านก็เลยทำให้หนุ่มๆคึกคักไม่กลัวตายเดินทางเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านแห่งนี้และกลับมาด้วยยาสั่งจากลาวซ่งเป็นประจำบางคนล้มป่วยแทบปางตายบางคนก็ตายไปเลยก็มีอยู่มากตาแดงลุงของลุงลุยขึ้นม้าติดตามเสด็จในกรมออกมาตั้งแต่เช้าตรู่ลัดเลาะผ่านเขาผ่านทุ่งนาบ่ายหน้าเข้าบ้านดอนรวบกับบรรดามหาดเล็กที่ติดตามมาด้วยใจคอที่ไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่นักเพราะกิตติศัพท์เรื่องยาสั่งของชาวลาวซ่งนั้นดังมากจนเข็ดขยาดไม่กล้าเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อชักม้าเข้ามาในเขตหมู่บ้านที่มีป่าไผ่ล้อมรอบพอพ้นจากป่าโผล่เข้าเขตหมู่บ้านทันใดนั้นเสด็จในกรมพระองค์ก็ทรงชักม้านิ่งเพราะเบื้องหน้านั้นมีคนมายืนเรียงรายแต่งกายเรียบร้อยทั้งสองฝั่งทางเหมือนมารอรับการมาของใครสักคนหนึ่งพระองค์เสด็จมาที่นี่นั้นไม่มีใครรู้มาก่อนนอกจากมหาดเล็กที่ติดตามมาด้านหลังเท่านั้นหรือเขาจะมารอรับใครกันพอขบวนผ่านเข้ามาหัวหน้าลาวซ่งก็ก้าวออกมาพร้อมกับก้มลงกราบพร้อมลูกบ้านพระองค์ชะงักม้ามองดูคนเหล่านั้นเมื่อหัวหน้าหมู่บ้านเงยหน้าขึ้นเสด็จในกรมก็รับสั่งถามว่าใครสั่งให้มารับหลวงพ่อหัวหน้าหมู่บ้านตอบพระองค์เท่าที่รู้ในหมู่บ้านแห่งนี้มีวัดแต่ไม่รู้จักเจ้าอาวาสเป็นใครมาจากไหนเสด็จในกรมจึงรับสั่งถามต่อไปว่าหลวงพ่อท่านสั่งอย่างไรท่านสั่งให้มาคอยรับเสด็จ
หัวหน้าหมู่บ้านตอบเสด็จในกรมเสด็จในกรมทรงพระสวนเบาๆหันมาทางตาแดงที่ยืนม้าอยู่ด้านหลังเขาเก่งเว้ยแดงหัวหน้าหมู่บ้านจูงเชือกม้านำไปที่วัดทันทีพวกชาวบ้านก็หลีกทางให้ขบวนม้าแล้วตามหลังมาเงียบๆมุ่งหน้าไปวัดดอนรวบในหมู่บ้านเวลาผ่านพ้นมาอึกใจใหญ่ๆก็มองเห็นที่ราบโล่งลานวัดมีกุฏิอยู่2 หลังกับศาลาใหญ่อยู่1 หลังตรงกลางมองเข้าไปเห็นมีคนเดินกันขวักไขว่อยู่ทางด้านหลังของกุฏิพระเสด็จในกรมพระองค์ทรงหยุดม้าประทับแล้วพนมมือขึ้นสักครู่แล้วพระองค์ก็ชักม้าเดินตามไปช้าๆมุ่งหน้าตามที่หัวหน้าหมู่บ้านจูงม้าไปพระองค์รับสั่งมาทางด้านตาแดงที่ติดตามมาอยู่ด้านหลังแดงเว้ยข้าต้องกราบพระองค์นี้เสร็จแล้วท่านเก่งวะตาแดงไม่เข้าใจว่าพระองค์รับสั่งถึงเรื่องอะไรต่อมาจึงทราบว่าพระองค์ทรงลองของกับหลวงพ่อเสร็จแล้วก็ตอนที่พระองค์หยุดม้าแล้วพนมมือก็นึกว่าเป็นการไหว้พระทั่วไปแต่ที่ไหนได้พระองค์ปล่อยของออกไปลองกับพระเข้าแล้วเสด็จในกรมทรงก้าวขึ้นกุฏิชาวบ้านพากันนั่งเฝ้าอยู่รายทางก่อนจะถึงกุฏิจึงรู้ว่าชาวบ้านกำลังมาช่วยกันหุงหาอาหารเลี้ยงนั่นเองตาแดงเองก็ยอมรับว่าการเสด็จมาครั้งนี้ไม่มีใครรู้แต่หลวงพ่อท่านรู้และเตรียมรับเสด็จเสียด้วยเสื่อไม่เอี่ยมปูตรงหน้าพระภิกษุผิวดำรูปหนึ่งซึ่งนั่งอยู่บนอาสนะแบบง่ายๆใบหน้ายิ้มละไมตรงหน้าหลวงพ่อมีใบไม้ 2-3 ใบวางอยู่ตรงหน้าเมื่อประทับเรียบร้อยเสด็จในกรมก็ก้มลงกราบหลวงพ่อที่ยิ้มอย่างเมตตาก็ไม่พูดจาอะไรกันเสด็จก็ทรงยิ้มพระสวนหลวงพ่อก็ยิ้มต่างฝ่ายต่างยิ้มเสด็จในกรมรับสั่งภายหลังว่าที่ยิ้มน่ะพอรู้ฝีมือกันอยู่แล้วใบไม้ที่กองอยู่ตรงหน้านั้นเสด็จในกรมพระองค์เสกให้เป็นต่อแตนมารบกวนหลวงพ่อท่านก็เลยสลายมนต์ลงกลายเป็นใบไม้เหมือนเดิมจึงรู้ทันกันไม่พูดไม่จาได้แต่ยิ้มใส่กันอย่างเดียวพระองค์เก่งมากอาตมาเกือบสู้ไม่ได้ทีเดียวพระองค์คงจะหยอกล้อแต่ถ้าเอาจริงๆอาตมาคงแย่ท่านพูดยิ้มพระองค์ก็ยิ้มให้แก่กันพระคุณเจ้ามาจากไหนเสด็จในกรมตรัสถามอาตมาเป็นคนเมืองชัยยาธุดงค์มาถึงที่นี่ก็ถูกนิมนต์เอาไว้จนเป็นเจ้าอาวาสรู้ว่าเสด็จมาเมื่อคืนเลยจัดการถวายการต้อนรับไม่พร้อมเพรียงหลวงพ่อท่านรู้ในระหว่างที่นั่งทำสมาธิอยู่แต่กระนั้นก็ยังมีเวลาจัดข้าวของมาต้อนรับได้นั่นแสดงว่าชาวบ้านแถบนี้มีศรัทธาต่อท่านมากสั่งอะไรก็ยินดีทำในทันทีพวกผู้หญิงทั้งหลายอยู่ในครัวมหาดเล็กที่ติดตามมาด้วยก็พลอยสนุกโดยการเข้าครัวช่วยพวกผู้หญิงบนกุฏิมีเสด็จในกรมตาแดงและมหาดเล็กอีก2 คนกับหลวงพ่อจากคำบอกเล่าของลุงลุยเรื่องของหลวงพ่อองค์นี้ทำให้ผู้เล่าต้องเดินทางไปหาข้อมูลเกี่ยวกับหลวงพ่อที่วัดดอนรวบด้วยตัวเองพักพวกในตลาดชุมพรอันมีคุณเสือคุณธนูไทยรัฐได้ฟังว่าผู้เล่าจะไปดอนรวบก็เล่าเสริมว่าอย่าไปทำอะไรสาวๆเขานะระวังยาสั่งนั่นก็แสดงว่าจนบัดนี้คนในตลาดชุมพรเองก็ยังหวั่นๆกับเรื่องยาสั่งของชาวบ้านดอนรวบหรือลาวโซ่งพวกนี้อยู่ผู้เล่าเดินทางเข้าหมู่บ้านด้วยมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่โชคดีที่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นคนบ้านดอนรวบจึงพาลัดเลาะออกทางหลังตลาดผ่านทุ่งนาประมาณ20 กว่านาทีก็มาถึงวัดดอนรวบแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ประวัติของหลวงพ่อจรนั้นสมภารองค์ปัจจุบันพระครูวิธานนิติธรรมท่านบอกว่ามีประวัติแต่ไม่รู้เอาประวัติไปเก็บไว้ที่ไหนหาไม่เจอกองหนังสือเต็มห้องพอมองแล้วก็จนปัญญาที่จะหาเจอได้ในเวลาอันรวดเร็วจึงพอสรุปได้จากท่านพระครูเท่าที่พอจะจำได้
หลวงพ่อจรท่านเป็นคนสุราษฎร์ธานีเมืองชัยยาท่านธุดงค์มาปักกรดที่วัดดอนรวบชาวบ้านเห็นว่าท่านเป็นพระที่มีการปฏิบัติธรรมก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงนิมนต์ให้มาสร้างวัดดอนรวบเมื่อหลวงพ่อมาอยู่ก็มีชาวบ้านชื่อนายหอมย้อยพลรบช่วยบริจาคที่ดินนำชาวบ้านมาช่วยกันสร้างกุฏิศาลาซึ่งในการจัดสร้างครั้งแรกเป็นสำนักสงฆ์และต่อมาก็มีความเจริญขึ้นเป็นลำดับระหว่างที่หลวงพ่อมาอยู่ใหม่ๆนั้นเจอพวกลาวโซ่งอยากลองดีปล่อยของคุณไสยมาให้ท่านก็สามารถรับไว้ได้แต่ไม่ตอบโต้จนทำให้พวกลาวโซ่งที่แก่วิชายอมรับนับถือวัดดอนรวบก็เป็นรูปร่างเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเป็นพระรูปเดียวที่มาจากต่างถิ่นแล้วมาอยู่ดอนรวบได้ส่วนมากจะเป็นคนในพื้นที่ที่บวชเท่านั้นเองหลวงพ่อจรท่านขมังเวททางด้านการสักหมึกสักน้ำมันเชื่อกันว่าเสด็จในกรมสักจากหลวงพ่อจรนี่เองเพราะในประวัติของพระคณาจารย์หลายรูปที่เสด็จไปศึกษาไสยเวทไม่มีพระคณาจารย์รูปใดชำนาญด้านสักเช่นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินอกจากหลวงพ่อจรวัดดอนรวบและจะเสด็จชุมพรมาบ่อยๆด้วยรอยสักสำคัญของหลวงพ่อจรคือรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวยอดมีอุณาโลมและอักขระอื่นๆผู้เล่าโชคดีที่ได้ก๊อปปี้รูปหลวงพ่อจรเอาไว้จากรูปเก่าๆที่มีอยู่ใบเดียวใส่กรอบมัวๆจนต้องเอาออกมาเช็ดเสียก่อนที่จะถ่ายรูปจึงพอที่จะได้รูปชัดเจนอยู่บ้างหลวงพ่อจรกับเสด็จในกรมเลยมีความสนิทสนมผูกพันกันมากเสด็จในกรมเมื่อเสด็จมหาไซรีครั้งใดก็จะต้องเสด็จมาหมู่บ้านลาวโซ่งหรือบางทีก็ให้มหาดเล็กมารับหลวงพ่อจรไปที่หาดไซรีบนเรือเจนทะเลหลวงพ่อก็เคยขึ้นไปร่วมสนทนากับเสด็จในกรมในเรือพระเทียบมาแล้วมหาดเล็กคนหนึ่งเกิดรักใคร่ชอบพอกับสาวลาวโซ่งพระองค์ก็ทำหน้าที่สู่ขอให้อยู่ร่วมกันตามประเพณีได้เสด็จในกรมทรงซื้อที่ดินปากน้ำเอาไว้แปลงหนึ่งต่อมากลายเป็นห้องเย็นเก็บปลาโดยเจ้าของห้องเย็นซื้อมาจากทายาทของพระองค์อีกต่อหนึ่งที่ดินในชุมพรของพระองค์จึงไม่มีเหลือแล้วที่วัดหลวงพ่อจรยังมีพระรูปและร่องรอยการเดินทางของเสด็จในกรมอยู่โดยเฉพาะคำบอกเล่าจากคนเก่าคนแก่ของที่นี่พอสรุปได้ว่าเสด็จในกรมเคยเสด็จมาที่นี่จริงและสนิทกับหลวงพ่อจรอย่างแน่นอนพระอาการของเสด็จในกรมในวันสิ้นพระชนม์คือประชวรในเวลาอันรวดเร็วด้วยอาการไข้และอาเจียนออกมาเป็นโลหิตพระพักตร์เขียวคล้ำจากคำบอกเล่าของหม่อมเจ้ารุตยากรอาภากรโอรสองค์เล็กที่ประทับอยู่ในวันนั้นด้วยบางคนยังแคลงใจอยู่ว่าพระองค์ทรงโดนยาสั่งจากพวกลาวโซ่งแต่เสียงส่วนใหญ่แย้งว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะพวกลาวโซ่งเคารพในพระองค์เป็นอย่างมากทั้งยังเป็นศิษย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อจรเช่นเดียวกันกับพวกลาวโซ่งดอนรวบเมืองชุมพรด้วยเหมือนกันซึ่งศรัทธานั้นไม่มีวันดับอภินิหารหลวงพ่อจรสิริจันโทวัดดอนรวบเมื่อหลวงพ่อจรท่านยังมีชีวิตอยู่ประชาชนได้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของท่านคือ 1. ครั้งหนึ่งท่านได้ไปสร้างวัดที่ชัยนาทเรียกว่าวัดสะเนินพระรามในตอนแรกเป็นการยากที่จะสร้างวัดให้สำเร็จเพราะประชาชนทั้งสองหมู่บ้านนั้นเกิดความแตกแยกมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอหลวงพ่อจรจึงไปขอให้ทั้งสองหมู่บ้านนี้สามัคคีกันแต่ไม่เป็นผลสำเร็จบังเอิญชาวบ้านได้ถางป่าไม้ไผ่ไว้แล้วเจ้าของป่าไผ่จึงได้จุดไฟเผาป่าไฟได้ลุกไหม้ป่าอย่างรุนแรงซึ่งเป็นเช่นนี้เพราะเจ้าของป่าไผ่ได้ชักชวนชาวบ้านให้ไปจุดหลวงพ่อจรจึงได้เดินลุยไฟให้ชาวบ้านได้เห็นด้วยสายตาตัวเองว่าไฟนั้นไม่สามารถเผาไหม้หลวงพ่อจรได้เลยดังนั้นทั้งสองหมู่บ้านก็เกิดความนับถือเลื่อมใสในตัวของหลวงพ่อจรจึงทำให้ทั้งสองหมู่บ้านสมัครสมานสามัคคีต่อกันช่วยกันสร้างวัดจนสำเร็จทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อจร
เป็นที่เลื่องลือไปไกลมีผู้คนมาบนบานศาลกล่าวขออะไรก็ได้ดังใจทุกประการเมื่อหลวงพ่อจรได้สร้างวัดสระเนินพระรามจังหวัดชัยนาทแต่เจ้าคณะตำบลไม่อนุญาตให้สร้างหลวงพ่อจรจึงได้แสดงอภินิหารให้เจ้าคณะตำบลเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นเจ้าคณะตำบลจึงเกิดสำนึกขึ้นได้พออนุญาตให้สร้างวัดได้อาการเจ็บป่วยของเจ้าคณะตำบลก็หายทันทีครั้งที่สองหลวงพ่อจรได้จัดงานที่วัดดอนรวบได้มีคนมารังแกมโนราหลวงพ่อจรได้ไปห้ามปรามแต่ก็ไม่ฟังท่านจึงได้เอาไม้เท้าตีบุคคลนั้นโกรธจึงได้กลับบ้านไปเอาปืนแก๊ปมายิงหลวงพ่อจรหลวงพ่อจรเห็นดังนั้นท่านก็ให้ยิงแต่ไม่ว่าจะพยายามยิงยังไงก็ยิงไม่ออกทำให้คนที่เห็นเหตุการณ์ตกตะลึงและเกิดความเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อจรเพิ่มมากขึ้น 3. ครั้งหนึ่งกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้ฟังเกียรติศัพท์ในอภินิหารที่ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อจรจึงได้มาที่วัดดอนรวบเมื่อมาถึงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้ขอเสวยหมากแต่บังเอิญหมากหมดหลวงพ่อจรได้บอกให้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ไปเก็บหมากโดยบอกว่าได้ใช้ให้เด็กขึ้นไปให้แล้วแต่เมื่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ไปถึงไม่เห็นเด็กขึ้นต้นหมากแต่มีกรรไกรหนีบหมากของหลวงพ่อจรได้ขึ้นไปตัดหมากอยู่บนต้นแล้วกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้เห็นอภินิหารดังนั้นจึงกลับมาที่กุฏิหลวงพ่อจรและขอฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อจรในวันนั้น 4. ครั้งหนึ่งหลวงพ่อจรกับญาติโยมได้ไปตัดไม้ที่ภูเขาบ้านบ่อคาอำเภอสวีจังหวัดชุมพรไม้หักจะล้มทับหลวงพ่อจรญาติโยมบอกให้หลวงพ่อจรหลบแต่ท่านไม่หลบและไม้นั้นก็ไม่ได้ถูกตัวท่านเลย 5. ครั้งหนึ่งหลวงพ่อจรกับคณะกรรมการของวัดดอนรวบได้ไปบรรทุกไม้ที่ภูเขาบ่อคาอำเภอสวีจังหวัดชุมพรโดยมีโยมรื่นคงนาสอนนายเปลี่ยนนุ่มลืมคิดและพระภิกษุสามเณรหลายรูปไปด้วยกันกำลังจะออกไปป่าแม่หัวโพงพางเขาตะเข้ตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรบังเอิญลมพายุได้พัดเรือจมลงทะเลลึกแล้วหลวงพ่อจรได้พูดขึ้นว่าอย่าทิ้งเรือไม่จมแล้วท่านก็ได้ชักผ้าเหลืองผูกกับไม้ต่อเรือโบกเป็นสัญญาณจนเรือที่ลากอวนมาเห็นเข้าจึงได้มาช่วยเมื่อทุกคนได้ขึ้นจากเรือนั้นก็จมหายไปเลยอภินิหารศักดิ์สิทธิ์นี้ทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความเชื่อมั่นเคารพนับถือศรัทธาเป็นอย่างมากว่าท่านมีวาจาสิทธิ์พูดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น 6. ครั้งหนึ่งนายหอมย้อยพลรบได้พบเห็นหลวงพ่อจรนั่งสมาธิอยู่ที่ถ้ำเขาย้อยหมู่ที่ 6 ตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรมีใบไม้หล่นทับถมเต็มไปหมดท่านมีผมยาวและหนวดเครารุงรังจึงได้นิมนต์มาดูพื้นที่สร้างวัดดอนรวบเมื่อท่านมาแล้วก็เกิดความพอใจจึงได้สร้างวัดดอนรวบขึ้น 7. ครั้งหนึ่งหลวงพ่อจรได้เดินทางไปกับญาติโยมหลายคนเพื่อไปหาไม้มาสร้างวัดแต่ท่านได้บอกญาติโยมให้เดินทางไปก่อนญาติโยมจึงเดินทางไปแล้วได้เหลียวหลังกลับมาดูว่าท่านตามมาหรือยังแต่ก็ไม่เห็นเมื่อญาติโยมไปถึงจุดหมายก็ได้เห็นหลวงปู่นั่งรออยู่แล้วในบางครั้งมีญาติโยมมานิมนต์ไปสวดงานต่างๆท่านได้บอกว่าให้ไปก่อนแต่เมื่อญาติโยมไปถึงงานก็เห็นหลวงพ่อจรนั่งอยู่ที่บ้านงานแล้ว 8. ครั้งหนึ่งนายศรียอดภูมิรินทร์ไปงานศพของนายมีจอกถมต่อมาเมื่อกลับถึงบ้านพบว่ามีคนแอบเข้ามาขโมยควายที่เลี้ยงไว้จนหมดนายศรีไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้เข้าไปบนบานศาลกล่าวกับรูปหล่อหลวงพ่อจรในวัดดอนรวบว่าให้ควายที่ถูกขโมยไปกระโดดกลับมาเข้าคอกเองถ้าควายกระโดดเข้าคอกจะถวายทอง 8,000 แผ่นแล้วควายก็กลับมาเข้าคอกเองอย่างน่าอัศจรรย์ 9. ครั้งหนึ่งผู้ใหญ่ใหม่ยอดภูมิรินทร์เล่าให้นายศรีฟังว่าหลวงพ่อจรไปบิณฑบาตจากต้นตะเคียนพร้อมกับพระสงฆ์หลายรูป
ปรากฏว่าหลวงพ่อจรได้ข้าวมาเต็มบาตรแต่พระภิกษุรูปอื่นไม่ได้เลยทั้งหมดทั้งหลายที่กล่าวมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในอภินิหารศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่จึงทำให้เป็นที่พึ่งของบุคคลทั่วไปเมื่อประชาชนมีความเคารพนับถือเลื่อมใสศรัทธาเมื่อเกิดการเจ็บป่วยของหายสอบแข่งขันเรียนต่อประกอบอาชีพการงานสมัครงานหรือต้องการสิ่งใดก็ตามก็ได้มาบนบานศาลกล่าวออกชื่อให้สำเร็จในงานนั้นๆทุกประการและก็ได้สำเร็จตามประสงค์ทุกคนไปสิ่งที่หลวงพ่อจรชอบคือทองลูกประทัดปืนมโนราหนังตะลุงในการปิดทองนั้นมีผู้มาบนและปิดทองตั้งแต่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่โดยในปัจจุบันมีผู้มาเช่าเหรียญรูปเหมือนและมีผู้มาปิดทองจุดประทัดแก้บนอยู่เป็นประจำที่วัดดอนรวบขอขอบคุณที่มาเพจ108พระเกจิ